สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกดูอันซีนไทยแลนด์ค่ะอันซีนไทยแลนด์ดูรอบข้างเดี๋ยวนี้ให้ดูเห็นอ่ะปกติมันจะแหวกขนาดนี้โอเคตอนนี้เรามาอยู่ถึงที่น้ำลงพอดีครับแหวกมากแดดเปรี้ยงมากๆแดดเปรี้ยงสุดๆคนเยอะสุดๆคนเยอะมากเดินไปหายูย่ากันดีกว่าครับตัวดำอ่ะสุดยอดมากน้ำใสมากดูลึกตรงนั้นลึกน้ำใสมากแล้วมันก็ดูดมากด้วยมันลึกเออ